นี่ครับหนาๆครับกบยางครับผมอันนี้ก็มาแก้แค้นจนได้ครับผม1 แต้มครับช่วงเช้าครับผมครับตามตัวที่2ไปครับผมครับผมตีจำไปในนะครับผมตีไปเลาะฝั่งแล้วก็กอมาครับก็ปลาค่อนข้างอาจจะระแวงครับผมนี่ครับใส่สวยๆช่วงเช้าครับสุดยอดครับ